เคยสงสัยไหมว่าทำไมงวงช้างถึงทำอะไรละเอียดอ่อนได้เหลือเชื่อความลับอยู่ที่หนวดเล็กๆนับพันเส้นบนงวงที่นักวิทยาศาสตร์เพิ่งค้นพบว่ามันคือเซ็นเซอร์อัจฉริยะไม่ใช่แค่ขนธรรมดาแต่โครงสร้างภายในกลวงแต่แข็งแรงกว่าพลาสติกทำให้ช้างสัมผัสและคำนวณแรงได้อย่างแม่นยำจนหยิบของเปราะบางอย่างมันฝรั่งทอดได้โดยไม่แตกนี่คือสุดยอดวิวัฒนาการที่น่าทึ่งของธรรมชาติช้างงวงใหญ่แต่ก็ละเอียดอ่อนเหลือเชื่อจริงๆคุณคิดว่าธรรมชาติยังมีความลับอะไรอีกบ้างมาแชร์กัน